ความรักของมนุษย์มักผันแปรไปตามกาลเวลาวันนี้รักพรุ่งนี้อาจกลายเป็นความเกลียดชังแต่ความรักของพระเจ้าไม่เป็นเช่นนั้นพระเจ้ารักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขความรักของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเราจะดีหรือเลวพระเจ้าก็ยังรักเราเสมอพระเจ้าที่รักลูกขออธิษฐานเผื่อผู้ที่เจ็บปวดจากความรักพระสัญญาของพระองค์กล่าวว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลยนี่คือคำสัญญาที่พระเจ้าทรงมีต่อเราอย่าให้ใจของเราเป็นทุกข์และสิ้นหวังจากการสูญเสียความรักจากมนุษย์เพราะความหวังของเราอยู่ในความรักอันมั่นคงของพระเจ้าแม้ว่าเราจะเผชิญกับความเจ็บปวดอย่างที่สุดก็ขอให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าจะไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งเราเลยอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน